การครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานก่อนที่จะมีคำว่าการเวลาจักรวาลของเราเงียบงันแต่ในความมืดนั้นแรงโน้มถ่วงกำลังทำงานอย่างบ้าคลั่งเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อนเศษฝุ่นและก๊าซที่หลงเหลือจากการระเบิดของดาวฤกษ์ดวงเก่าเริ่มจับตัวกันก้อนหินชนก้อนหินแรงปะทะก่อเกิดความร้อนมหาศาลจนกระทั่งมวลสารเหล่านั้นหลอมรวมเป็นทรงกลมไฟที่เตือนพล่านนั่นคือวินาทีแรกที่โลกของเราลืมตาดูจักรวาลแต่โลกไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขมีดาวเคราะห์อีกดวงขนาดเท่าดาวอังคารชื่อว่าเทียพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว 15 กิโลเมตรต่อวินาทีการปะทะครั้งนั้นรุนแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ล้านลูกรวมกันมันไม่ได้แค่ชนแต่มันหลอมรวมร่างเข้ากับโลกส่วนเศษเนื้อโลกที่กระเด็นออกไปไม่ได้หายไปไหนแต่มันรวมตัวกันภายใต้แรงดึงดูดกลายเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเราดวงจันทร์ตอนนั้นดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากห่างไปแค่ 22,000 กิโลเมตรปัจจุบัน 384,000 กิโลเมตรลองจินตนาการดูสิครับดวงจันทร์ดวงยักษ์เต็มท้องฟ้าทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงสูงเทียมเมฆเมื่อโลกเริ่มเย็นตัวลงไอน้ำมหาศาลควบแน่นฝนเริ่มตกและมันไม่ได้ตกแค่วันสองวันแต่มันตกต่อเนื่องยาวนานหลายล้านปีน้ำท่วมโลกจนกลายเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินแต่เป็นสีน้ำเงินที่อันตรายน้ำนั้นร้อนจัดเป็นกรดและเต็มไปด้วยผายงนี่คือโลกยุคเฮเดียนหรือยุคนรกโลกันทันท่ามกลางความมืดมิดก้นมหาสมุทรที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงกลับมีบางอย่างเกิดขึ้นรอบๆปล่องภูเขาไฟใต้น้ำสารเคมีและความร้อนทำปฏิกิริยากันจนเกิดโมเลกุลที่สามารถทำสำเนาตัวเองได้หรือ RNA DNA นี่คือปาฏิหาริย์ที่เรียกว่าชีวิตแรกของโลกไม่ใช่สัตว์ใหญ่โตทันใดแต่เป็นแบคทีเรียเซลล์เดียวที่เล็กยิ่งกว่าฝุ่นผงและพวกมันครองโลกอยู่อย่างนั้นนานถึง 3,000 ล้านปีนานจนน่าเบื่อใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่มีพวกมันก็ไม่มีเราจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อแบคทีเรียกลุ่มหนึ่งชื่อไซยาโนแบคทีเรียเรียนรู้วิธีการกินแสงอาทิตย์และคายของเสียออกมาเป็นก๊าซชนิดหนึ่งก๊าซนั้นคือออกซิเจนสำหรับเรามันคืออากาศหายใจแต่สำหรับสิ่งมีชีวิตยุคนั้นออกซิเจนคือยาพิษที่กัดกร่อนเซลล์นี่คือเหตุการณ์ The Great Oxidation Event ที่กวาดล้างสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมไปเกือบทั่วโลกและยังทำให้อุณหภูมิโลกลดหวบจนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งหรือ Snowball Earth ชีวิตต้องหลบซ่อนและวิวัฒนาการอย่างเจ็บปวดข้ามเวลามาที่ 375 ล้านปีก่อนมหาสมุทรเต็มไปด้วยนักล่าที่ดุร้ายการว่ายน้ำหนีไม่ใช่ทางรอดอีกต่อไปปลาตัวหนึ่งชื่อทิกตาลิกตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบินมันพัฒนาครีบให้แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักตัวและลากตัวเองขึ้นมาบนบกที่มีแต่โคลนตมเพื่อหนีตายและหาแหล่งอาหารใหม่ลมหายใจแรกที่มันสูดอากาศเข้าปอดคือก้าวแรกของสัตว์บกทุกชนิดรวมถึงพวกเราด้วยเข้าสู่มหายุคเมโซโซอิกโลกอุ่นขึ้นพืชพันธุ์เขียวชอุ่มสัตว์เลื้อยคลานวิวัฒนาการจนมีขนาดมหึมาไดโนเสาร์ไม่ได้แค่ตัวใหญ่แต่มันคือเครื่องจักรทางชีวภาพที่สมบูรณ์แบบทั้งเกล็ดที่กันน้ำระเหยระบบหายใจที่มีถุงลมเหมือนนกและกระดูกที่เบาแต่แข็งแรงพวกมันครองโลกอยู่นานถึง160 ล้านปีนานกว่ามนุษย์เราถึง800เท่าในสายตาของพวกมันสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือบรรพบุรุษเราเป็นแค่หนูตัวเล็กๆที่วิ่งหลบอยู่ใต้เท้าและออกหากินได้แค่ตอนกลางคืนเป็นวันหนึ่งจุดจบก็พุ่งลงมาจากฟ้าหินอวกาศขนาด10 กิโลเมตรใหญ่เท่ายอดเขาเอเวอเรสต์พุ่งชนโลกด้วยความเร็ว 70,000 กิโลเมตรต่อวินาทีแรกแสงสว่างจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์ล้านดวงสิ่งมีชีวิตในรัศมี 1,000 กิโลเมตรเริ่มเหลวกลายเป็นไอทันทีนาทีต่อมาแผ่นดินไหวขนาดที่มนุษย์ไม่เคยรู้จักสึนามิสูง1 กิโลเมตรกวาดล้างทุกทวีปชั่วโมงต่อมาเศษหินที่พุ่งขึ้นไปในอวกาศตกลงมากลับเป็นฝนลูกไฟเผาไหม้ป่าทั่วโลกและเดือนต่อมาฝุ่นควันบดบังดวงอาทิตย์พืชตายสัตว์กินพืชตายและสุดท้ายราชันอย่างทีเร็กซ์ก็ต้องอดตายไดโนเสาร์สูญพันธุ์เกือบทุกดวงเหลือเพียงแค่นก
และเจ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวจิ๋วที่ซ่อนอยู่ในรูหลังจากไดโนเสาร์หายไปสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ขยายพันธุ์ยึดครองโลกจนกระทั่งประมาณ10 ล้านปีก่อนในทวีปแอฟริกาเกินรอยคร้าวของเปลี่ยนโลกที่เรียกว่า East African Rift ภูเขาที่ยกตัวขึ้นมากั้นทางลมฝนทำให้ป่าดิบชื้นที่เคยอุดมสมบูรณ์ค่อยๆแห้งเหี่ยวกลายเป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าลิงเอฟกลุ่มหนึ่งที่เคยอาศัยบนต้นไม้เจอปัญหาใหญ่ต้นไม้ห่างกันเกินไปการโหนตัวทำไม่ได้อีกต่อไปพวกมันต้องลงมาเดินบนพื้นดินแต่พื้นดินเต็มไปด้วยเสือเขี้ยวดาบและหญ้าที่สูงท่วมหัวการเดิน4 ขาทำให้มองไม่เห็นศัตรูพวกมันจึงต้องลุกขึ้นยืนการยืน2 ขาทำให้พวกมันมองได้ไกลขึ้นและที่สำคัญที่สุดมือของพวกมันว่างมือที่เคยใช้เกาะต้นไม้ตอนนี้สามารถใช้ถือหินใช้ถือไม้และใช้อุ้มลูกได้นี่คือกุญแจดอกแรกที่ไขประตูสู่วิวัฒนาการมนุษย์เมื่อมือว่างเริ่มหยิบหินมากระเทาะให้คมเพื่อทุบกระดูกสัตว์กินไขกระดูกโปรตีนและไขมันคุณภาพสูงนี่เองที่ส่งไปเลี้ยงสมองของบรรพบุรุษเราเริ่มขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วจากออสตราโลพิเทคัสสู่โฮโมฮาบิลิสแต่สมองที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องการพลังงานมหาศาลและนั่นนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโฮโมอิเร็กตัสคือมนุษย์กลุ่มแรกที่ควบคุมปีศาจแดงได้ไฟไม่ได้ให้แค่ความอบอุ่นหรือแสงสว่างแต่มันคือกระเพาะอาหารภายนอกการปรุงอาหารด้วยไฟช่วยย่อยเนื้อสัตว์ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นเราไม่ต้องเสียเวลาเคี้ยวทั้งวันเหมือนลิงเราจึงมีเวลาเหลือเวลาสำหรับนั่งล้อมวงรอบกองไฟที่หน้ากองไฟนี้เองภาษาการเล่าเรื่องและสังคมมนุษย์ได้ทำเนิดขึ้นความมืดรอบข้างน่ากลัวน้อยลงเมื่อเรามีพวกพ้องและแสงไฟเมื่อมนุษย์เริ่มอพยพออกจากแอฟริกาไปยังยุโรปที่หนาวเหน็บเราได้เจอกับลูกพี่ลูกน้องของเราเนียนเดอร์ทัลส์พวกเขาไม่ได้โง่เขลาอย่างที่เราเคยคิดพวกเขามีสมองใหญ่กว่าเราร่างกายแข็งแรงกว่าสร้างเครื่องมือได้และรู้จักฝังศพคนตายพร้อมดอกไม้แต่ทำไมพวกเขาถึงสูญพันธุ์ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าเพราะโฮโมเซเปียนส์หรือพวกเรามีทักษะทางสังคมที่ดีกว่าเราสื่อสารกันได้ซับซ้อนกว่าเราแลกเปลี่ยนของกันได้ไกลกว่าเราทำงานเป็นทีมใหญ่ได้ในสงครามแห่งวิวัฒนาการใครพวกเยอะกว่าและคุยกันรู้เรื่องกว่าคือผู้ชนะแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วง 40,000 ปีก่อนในถ้ำลึกที่มืดมิดมนุษย์ถ้ำคนหนึ่งจุดคบเพลิงเอามือทาบลงบนผนังหินแล้วพ่นสีแดงลงไปรอยมือนั้นไม่ได้ช่วยให้อิ่มท้องไม่ได้ช่วยให้ล่าสัตว์ได้แต่มันคือการประกาศว่าฉันเคยอยู่ที่นี่หรือ I was here นี่คือรุ่งอรุณแห่งจิตสำนึกมนุษย์เริ่มคิดถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมศิลปะศาสนาและความตายเราไม่ได้เป็นแค่สัตว์ที่กินและนอนอีกต่อไปแต่เราคือผู้สร้างและผู้บันทึกเหตุการณ์จากฝุ่นธุลีในอวกาศผ่านนรกโลกันทันผ่านยุคน้ำแข็งและเพลิงอุกกาบาตจนถึงก้าวแรกที่ลุกขึ้นยืน DNA ของมนุษย์ถ้ำเหล่านั้นยังคงอยู่ในตัวคุณการเดินทาง 4,500 ล้านปีไม่ได้สิ้นสุดที่พวกเขาแต่มันส่งไม้ต่อมาถึงมือคุณผู้กำลังฟังเรื่องราวนี้อยู่